ชัดเจนสงกรานต์ชุ่มฉ่ำทางกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ 12-14 เมษายน มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่แผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่หลายพื้นที่มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกระวังพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่าบางแห่งยึดหลังคาให้แน่นเสี่ยงหลังคาปลิว